แนะนำตัวละคร Delta Force เวอร์ชันคาสกิตัวไหนที่ทุกคนรู้อยู่แล้วหรือว่าเราใช้ชื่อนั้นด้วยเหมือนกันเราก็จะไม่พูดนะคะอันนี้ไอ้ไก่นี่พี่หวังพ่อหนุ่มนี่เฮเล่สมีเราเมนสมีเทอรี่หน้าพี่จะเครียดไปไหมเนี่ยเดวิดแต่ว่าหลังๆก็เรียกอูลูลูแล้วเปิดสกิลหนุ่มนะอันนี้เขาเรียกอะไรตัวโลกเซนิว่าเหรอเราเรียกอเล็กซี่ น่ารักเวอร์น้องไหมเล่นเกมด้วยปี๊บอันนี้น้องกำลังสแกนเกย์อยู่ลอนดอนแต่จริงๆมันชื่อลอนดอนน่ะ ไหนดูซิทุกคนเรียกตัวละครเดลต้าฟอร์สว่าอะไรกันคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ